โอกาสครับวันนี้หลวงพ่อนิมนต์หลวงปู่สุจินต์มาให้พวกเราได้กราบไหว้ได้พบได้เห็นนะเป็นบุญนะการเห็นสมณะเป็นมงคลอย่างยิ่งโดยเฉพาะสมณะที่เป็นสมณะหลวงปู่สุจินต์เป็นลูกศิษย์สมัยตอนท่านเป็นฆราวาสเป็นลูกศิษย์หลวงปู่หลุยแล้วก็มาบวชกับหลวงปู่ดูลมาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ดูลตั้งอกตั้งใจภาวนาเป็นตัวอย่างของนักต่อสู้ที่แท้จริงท่านบวชนะท่านสู้กับตัวเองไม่ได้สู้กับคนอื่นบางคนบวชก็ไปสู้คนอื่นแย่งชิงอะไรกันก็ได้ผลอย่างที่ควรจะได้ท่านที่ต่อสู้กับตัวเองก็ได้ผลอย่างที่ควรจะได้ของท่านตอนนั้นหลวงพ่อยังไม่บวชนะพอเจอท่านตั้งแต่ปี 2526 เจอในวัดสาขาของหลวงปู่ดุลเห็นแล้วก็พบว่าท่านเป็นผู้มั่นคงแน่วแน่เด็ดเดี่ยวในการฝึกตัวเองมีช่วงหนึ่งท่านลงมาอยู่ที่ปทุมอยู่ในท้องนาโล่งๆมีแต่กุฏิแล้วก็เป็นพื้นดินว่างๆเลยหลวงพ่อไปกราบท่านไปถึงที่หลวงปู่สุจินต์ท่านอยู่โอ้โหท่านเดินจงกรมอยู่กลางแดดตอนเที่ยงตอนบ่ายเนี่ยผิวหนังท่านลอกเป็นแผ่นๆนะโดนแดดเผาหลวงพ่อเห็นนะหลวงพ่ออุทานเลยบอกโอ้ยหลวงพี่ทำไมภาวนาลำบากภาวนาแล้วมันทุกข์ขนาดนี้ท่านบอกว่าท่านทุกข์เพื่อจะพ้นทุกข์เพื่อจะไม่ทุกข์เนี่ยประโยคเด็ดเลยนะท่านยอมทนทุกข์เพื่อวันหนึ่งจะได้ไม่ทุกข์ของเรากลัวทุกข์เราแสวงหาความสุขเราก็เลยทุกข์ไปเรื่อยๆไม่พ้นหรอกรู้จักกับท่านมานะก็มีแต่เรื่องร่มเย็นเป็นพระที่เรียบๆง่ายๆเป็นพระที่ไม่หิวเป็นพระที่ไม่หิวสำคัญมากเลยถ้าหิวใจก็ดิ้นไม่มีความสุขความสงบรู้จักกันมา40 กว่าปียังไม่เห็นข้อบกพร่องที่ควรจะตำหนิติเตียนได้เลยไม่เคยเห็นนะเป็นพระที่งามภายนอกภายในงั้นการที่เราวันนี้ได้เจอท่านก็เป็นสิริมงคลกับเราในแง่ที่ว่าเป็นตัวอย่างของนักสู้ธรรมะไม่มีของฟรีหรอกกระทั่งนรกก็ไม่ใช่ของฟรีเราจะลงนรกเราก็ต้องทำเอาเหมือนกันอยากได้ธรรมะก็ไม่ใช่ของฟรีก็ต้องทำเอาเหมือนกันเราได้เห็นแบบอย่างของนักรบที่กล้าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายสู้เต็มที่เลยทั้งที่ไม่รู้ว่าสุดท้ายจะแพ้หรือจะชนะนะแต่สู้ไม่เลิกเนี่ยใจมันต้องใจอย่างนี้นะถึงจะเอาดีได้ถ้าพวกเราเหยาะแยะกลัวทุกข์กลัวยากกลัวลำบากชอบสุขชอบสบายเอาสนุกความเพลิดเพลินไม่ได้กินหรอกอย่างเมื่อวานลอยกระทงกันบางคนก็สนุกกันจังเลยนะจุดพลุจุดอะไรเสียงดังลอยกระทงไม่ใช่เรื่องน่าชื่นอกชื่นใจอะไรนักหรอกที่จริงแล้วเป็นวันที่พระสารีบุตร
ปรินิพพาน6 เดือนก่อนพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานสารีบุตรนิพพานก่อนนี่ท่านก็เป็นตัวอย่างนักสู้เหมือนกันแต่ละองค์นะตั้งแต่ครั้งพุทธกาลถ้าเราไปดูประวัติพระอรหันต์ทั้งหลายนะจะรู้ท่านเป็นนักสู้ประเภทนอนกระดิกเท้าบรรลุอะไรนะไม่ได้ยินนะมีแต่สู้เอาทั้งนั้นนะจะมาถึงรุ่นครูบาอาจารย์ก็สู้ทั้งนั้นเลยครูบาอาจารย์บางองค์ท่านเคยเล่าให้หลวงพ่อฟังนะว่าท่านเที่ยวตามหาหลวงปู่มั่นทีแรกท่านเรียนอยู่กับหลวงปู่มั่นที่ทางอีสานนะแล้วหลวงปู่มั่นท่านปลีกตัวออกมาขึ้นไปทางเหนือพระทางอีสานนั้นก็วงแตกเลยเที่ยวตามหาไม่มีครูบาอาจารย์นะจิตใจมันว้าเหวอยากจะเรียนธรรมะก็เที่ยวตามบางองค์ตามเข้าไปทางเมืองเขมรเมืองลาวบางองค์ตามทะลุไปถึงพม่าถึงอินเดียอะไรนู้นเที่ยวแสวงหาครูบาอาจารย์นี่องค์นี้ท่านตามไปทางเหนือแล้วท่านบอกว่ามีท่านรัดนะตกเขาเป็นแผลลึกเลยแล้วอยู่ในป่าตามลำพังถ้าท่านท้อแท้นะท่านก็ตายอยู่ตรงนั้นเลยต้องอดทนนะเดินบาดเจ็บยังไงก็ต้องเดินถ้าทะลุป่าออกมาไม่ได้ก็ต้องอดตายอยู่ในป่ายังไม่ได้พบครูบาอาจารย์ก็เดินเจ็บปวดมากก็เดินเอาเนี่ยเราฟังครูบาอาจารย์แต่ละองค์เล่านะเรารู้เลยว่าท่านที่ประสบความสำเร็จพ้นทุกข์พ้นร้อนได้นะไม่ได้เรื่องบังเอิญเป็นเรื่องที่ต่อสู้เข้มแข็งเบื้องต้นท่านรักษาศีลแล้วท่านก็ฝึกจิตฝึกใจให้มีสมาธิให้มีความสงบมีความตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วท่านก็เจริญปัญญาในเบื้องต้นท่านเจริญปัญญาด้วยการดูความเป็นไตรลักษณ์ของรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายตามรู้ตามดูรูปนามไปเรื่อยตัวรูปตัวนามก็คือตัวทุกข์พระพุทธเจ้าบอกว่าทุกข์ให้รู้ไม่ใช่ให้ละไม่ใช่ให้หนีงั้นท่านปฏิบัติกันนะท่านรู้ทุกข์ก็คือรู้รูปรู้นามตัวเองรู้ในความเป็นไตรลักษณ์ของมันไม่ใช่รู้เฉยๆนะไม่ใช่รู้ร่างกายอยู่เฉยๆร่างกายพองร่างกายยุบแล้วมือเคลื่อนไหวอะไรนะเพ่งท้องเพ่งมือเพ่งเท้าอะไรนะนั้นไม่เกิดปัญญาหรอกต้องเห็นไตรลักษณ์เนี่ยค่อยภาวนานะจนกระทั่งเห็นความจริงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนไม่มีตัวมีตนพอเห็นถึงความไม่มีตัวมีตนของขันธ์ห้าท่านก็ได้โสดาบันกันหลังจากนั้นก็ภาวนาไปเรื่อยๆนะเหมือนเดิมแหละรู้ทุกข์ไปเรื่อยๆรู้ทุกข์แจ่มแจ้งว่าละสมุทัยแจ้งนิโรธเกิดอริยมรรคเป็นลำดับไปแล้ววันที่จะแตกหักท่านจะไม่ได้ไปดูแค่ไตรลักษณ์แล้วจิตมันจะบีบโมงกระชับเข้ามาที่จิตแล้วก็รู้แจ้งอริยสัจของจิตรู้แจ้งอริยสัจจิตถึงจะข้ามภพข้ามชาติได้ถ้ายังไม่รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจนะยังรู้กายรู้ใจอยู่อะไรเงี้ยยังไม่รู้แจ้งตัวทุกข์อย่างแท้จริงนะมันก็ยังมีสมุทัยความอยากเกิดขึ้นอย่างเราภาวนานะเราเห็นว่าร่างกายนี้เดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็สุขเนี้ยอันนี้เรียกว่าเรายังไม่รู้ทุกข์มันก็ยังมีสมุทัยมีความอยากคืออยากให้ร่างกายมีความสุขอยากให้ร่างกายไม่มีความทุกข์นะมีความอยากเกิดขึ้นจิตก็สร้างภพสร้างชาติสร้างทุกข์ขึ้นมาทันทีเลย
นี่ถ้าภาวนาเรื่อยๆนะรู้ทุกข์แจ่มแจ้งเลยร่างกายนี้เป็นทุกข์ล้วนๆมีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยหรือจิตเป็นทุกข์ล้วนๆมีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยตรงที่เห็นร่างกายเป็นทุกข์ล้วนๆนะจิตมันจะหมดตัณหาเกี่ยวกับร่างกายมันละสมุทัยความอยากเกี่ยวกับร่างกายเนี้ยตัวกายก็คือตัวกามตัวตาหูจมูกลิ้นกายก็ออกไปสัมผัสรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะตัวรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็คือกามคุณอารมณ์นี่พอมันรู้แจ้งแทงตลอดนะว่ากายเนี้ยคือตาหูจมูกลิ้นกายนี่คือตัวทุกข์ไม่ใช่ทุกข์บ้างสุขบ้างนะจิตมันจะรวมเนี่ยรู้ทุกข์แจ่มแจ้งแล้วรู้ทุกข์ของกายแจ่มแจ้งจิตก็รวมลงไปแล้วก็จะเกิดอนาคามีมรรคขึ้นมาจิตจะตัดความรักใคร่ผูกพันหวงแหนในกายในตาหูจมูกลิ้นกายหมดความยินดียินร้ายในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะที่กระทบกายจิตก็กับกายนะจะพลากออกจากกันนะไม่รวมกันหรอกไม่ต้องฝึกอะไรอีกแล้วยังไงจิตกับกายก็ขาดออกจากกันในการภาวนาถัดจากนั้นนะจะต้องมาเห็นอริยสัจของจิตคำว่าอริยสัจของจิตนะในพระไตรปิฎกไม่มีหรอกเป็นคำที่หลวงปู่ดูลย์ท่านพูดท่านสอนเรื่องอริยสัจแห่งจิตท่านบอกจิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัยผลที่จิตส่งออกนอกเป็นทุกข์จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรคผลที่จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธท่านจะสอนอย่างนี้ที่จริงคำสอนอันนี้นะเป็นคำสอนที่หลวงปู่ดูลย์สอนแบบบางทางอยู่นิดนึงพูดตรงๆเดี๋ยวคนจะมาหาเรื่องท่านอีกถ้าพูดให้ตรงไปตรงมาคือจิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัยผลที่จิตส่งออกนอกเป็นทุกข์จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นอรหัตตมรรคนะท่านไม่พูดอย่างนี้เดี๋ยวคนพาลมันเยอะนะหาเรื่องเอาท่านพูดให้ลูกศิษย์ฟังสำหรับคนที่จะปฏิบัติจริงๆจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งคือเห็นอะไรเห็นว่าจิตนี่คือตัวทุกข์ล้วนๆไม่ใช่ทุกข์บ้างสุขบ้างนี่ถึงจะเรียกว่าเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งแล้วอย่างพวกเราเห็นจิตเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิดเดี๋ยวก็เป็นผู้ไปดูรูปไปฟังเสียงไปดมกลิ่นไปลิ้มรสไปรู้สัมผัสทางกายอะไรนะเห็นมันเกิดดับหมุนเวียนอยู่อย่างนี้นะยังเรียกว่าไม่แจ่มแจ้งก็แค่เห็นไตรลักษณ์ความเป็นไตรลักษณ์ของจิตถ้าเห็นแจ่มแจ้งนะมันจะรู้เลยนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปจิตนี่คือตัวทุกข์ล้วนๆเลยพอเห็นจิตเป็นตัวทุกข์ล้วนๆเนี่ยเรียกจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งผลนี่เป็นนิโรธที่จิตมันปล่อยวางจิตได้เมื่อจิตปล่อยวางจิตก็ปล่อยวางขันธ์ห้าได้เมื่อจิตปล่อยวางขันธ์ห้าจิตก็ปล่อยวางโลกทั้งโลกได้เพราะฉะนั้นพอปล่อยจิตได้ดวงเดียวนี้ก็ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างนะทั้งขันธ์ห้าทั้งโลกทั้งจักรวาลคืนทุกสิ่งทุกอย่างให้ธรรมชาติไปสิ่งที่เรียกว่าธรรมชาติก็คือสภาวะที่มันเกิดดับสภาวะที่เกิดดับนะที่เรียกว่าธรรมชาตินะสภาวะที่พ้นจากความเกิดดับนั้นก็เป็นธรรมะไม่มีคำว่าชาติจิตที่รู้แจ้งแทงตลอดในธรรมชาติคือความเป็นจริงของรูปธรรมนามธรรมนะมันจะวางหมดความยึดถือมันปล่อยวางพอเห็นตามความเป็นจริงจึงเบื่อหน่ายพอเบื่อหน่ายจึงหลุดพ้นพอหลุดพ้นจึงรู้ว่าหลุดพ้นแล้วรู้ว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์คือการประพฤติปฏิบัตินี้จบแล้ว
กิจที่ควรทำเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นเนี่ยทำเสร็จแล้วก็ไม่มีกิจอะไรที่จะต้องทำต่อไปกระทั่งการจะเอาสติรักษาจิตยังไม่มีเลยนะไม่มีการต้องดูแลรักษาอะไรอีกแล้ววางแต่ว่าสติอัตโนมัติมันมีสมาธิอัตโนมัติปัญญาอัตโนมัติมันมีอยู่แล้วนะสมบูรณ์อยู่ในตัวเองแล้วเพราะฉะนั้นเราภาวนานะค่อยๆฝึกไปเราจะรู้ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ใช่เรื่องพูดเล่นนะยุคนี้นะมันยุคอสัตธรรมมีอำนาจมากมีพลังมากกระทั่งพระไตรปิฎกยังอยากลื้อบอกไม่ต้องเรียนก็ได้ไม่ต้องศึกษานะศึกษาแต่คำสอนของอาจารย์ตัวเองนี่มันมิจฉาทิฏฐิอย่างแรงนะมันไม่ใช่เถรวาทนะมันเป็นอาจารยวาทนะเชื่อแต่อาจารย์พาผิดก็ผิดไปหมดละพระไตรปิฎกต้องศึกษานะนี่ความยากอยู่ตรงที่ท่านผู้รู้ท่านบอกพระไตรปิฎกภาษาไทยเราไม่สมบูรณ์งั้นถ้าไม่รู้บาลีนะไม่ได้อ่านต้นฉบับภาษาบาลีบางทีตีความผิดงั้นอย่างเรานักปฏิบัตินะเราไม่ได้เรียนบาลีเราไม่รู้พระไตรปิฎกก็อ่านภาษาไทยก็สังเกตเอาพระไตรปิฎกมีอะไรตั้งมากมายเราก็ดูส่วนที่ตรงไหนที่มันเหมาะจริตนิสัยเราเอามาลงมือปฏิบัติแต่ไม่ว่าอย่างไรนะก็หนีไม่พ้นหลักของศีลสมาธิปัญญาหรอกจับหลักตัวนี้แม่นๆค่อยๆเรียนค่อยๆรู้ไปแล้วถ้าอยากเจริญปัญญาก็รู้ความเป็นไตรลักษณ์ของรูปนามกายใจไปอันนี้เราไม่ได้รู้ตำรับตำรามากนะแต่เรารู้เท่านี้แหละหลวงพ่อนะคลำทางมาได้แบบคนโง่แบบคนไม่มีการศึกษาปริยัติมากมายหลวงปู่บอกให้ดูจิตหลวงพ่อไม่รู้ว่าจิตคืออะไรไม่รู้ว่าจิตอยู่ที่ไหนไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปดูไม่รู้ว่าจะดูยังไงไม่รู้ว่าดูแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครูบาอาจารย์บอกให้ดูจิตมาพิจารณาจิตต้องอยู่ในร่างกายนี่แหละเพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะเราจะพยายามไม่รู้เกินกายออกไปในตำรานะรู้รูปภายนอกนามภายนอกมันก็แสดงไตรลักษณ์เหมือนกันนะในตำราในปริยัตินั้นจะกว้างขวางมากแล้วเวลาทำมันทำยากไปดูของข้างนอกนะใจมันไม่กลับบ้านหนีไปให้ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานเนี่ยจะสอนให้ดูตัวเองให้น้อมเข้ามาที่ตัวเองนะงั้นหลวงพ่อเวลาภาวนานะก็นึกอยู่ว่าเราจะไม่ออกไปดูข้างนอกแล้วแต่ก่อนตั้งแต่เด็กๆนะชอบไปดูข้างนอกนะมันสนุกไปดูนรกดูสวรรค์ดูผีดูเทวดาดูโน้นดูนี่ไปเรื่อยๆดูคนอื่นอะไรเงี้ยตั้งแต่มาบวชเนี่ยไม่เอาเลยนะทิ้งหมดเลยไม่ให้เกิดร่างกายออกไปดูตัวเองอยู่นี่แหละซ้ำแล้วซ้ำอีกนะซักฟอกอยู่ในตัวเองนี่แหละทีแรกดูก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะว่าจะดูยังไงก็อาศัยบทธรรมวัดเช้าบทธรรมวัดเช้าเป็นบทที่รัชกาลที่ 4ท่านตัดท่อนที่สำคัญนี้มาให้พระสวดมันมีบทหนึ่งนะสำคัญมากเลยสอนเราเรื่องขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตอนบวชครั้งแรกไปบวชวัดชลประทานแล้วก็ท่องทำวัดเช้าทำวัดเย็นเนี่ยบทธรรมวัดเช้านี่นะสะใจมากเลยสอนรูปูปาทานขันโธเวทนูปาทานขันโธสัญญูปาทานขันโธสังขารูปาทานขันโธวิญญาณูปาทานขันโธขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยไปจับเอาคำนี้ขึ้นมานะเราจะภาวนานะที่เรียกว่าตัวเราเนี่ยมันก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเราจะคอยเรียนรู้สิ่งเหล่านี้นะคลำมาจากบทสวดมนต์นี่แหละไม่ได้เรียนปริยัตินะ
ยอมรับนะว่าโง่ไม่ได้รับรู้อะไรเลยเรียนมาอย่างโง่ๆนี่แหละรู้แล้วว่าเราจะต้องมาเรียนเรื่องขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นนี่จะเรียนยังไงในบทสวดมนต์ก็สอนอีกนะรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาสังขารเป็นอนัตตานะวิญญาณังอนิจจังอนัตตารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอนัตตาตอนนั้นทีแรกก็งงนิดหนึ่งทำไมไม่มีทุกขังวะมีแต่อนิจจังอนัตตามาภาวนามากๆเข้าใจนะขันธ์ห้าเนี่ยท่านสอนสำหรับพวกที่ชอบดูนามธรรมถ้าพวกชอบดูรูปธรรมวิปัสสนาก็จะไปเรียนเรื่องอายตนะหกนะพวกที่ชอบมีความรู้เยอะๆจะเรียนเรื่องธาตุ18อินทรีย์22นะแล้วพวกที่สุดยอดเลยก็จะเรียนเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี่เรียกว่าวิปัสสนาภูมิตัวรูปไอ้ตัวที่ถนัดดูรูปนะจะเห็นว่ามีตาหูจมูกลิ้นกายนี่เป็นส่วนของรูปมีใจอันเดียวเป็นส่วนของนามนะถ้าแยกสิ่งที่เรียกว่าตัวเราด้วยอายตนะหกมันก็จะมีส่วนใหญ่เป็นตัวรูปมีใจเป็นนามถ้าดูอายตนะหกนะเราจะเห็นความเป็นไตรลักษณ์ในแง่ของอนิจจังทุกขังอนัตตาง่ายนะเห็นตัวทุกขังง่ายด้วยเพราะตัวรูปมันแสดงทุกข์ดูง่ายส่วนจิตเหรอกลุ้มใจนิดเดียวเปลี่ยนอารมณ์ซะไปกินเหล้าไปร้องเพลงไปอะไรสบายใจแล้วดูให้เห็นทุกข์ไม่ใช่เรื่องง่ายนะงั้นตัวจิตนะสิ่งที่ดูง่ายสำหรับพวกที่ดูนามธรรมเป็นหลักนะก็คืออนิจจังจิตเราเปลี่ยนเร็วนะจิตเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายนะเปลี่ยนตลอดเวลาเลยเมื่อตามองเห็นจิตก็เปลี่ยนหูได้ยินเสียงจิตก็เปลี่ยนจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบความคิดจิตก็เปลี่ยนแปลงเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดดีเกิดชั่วเห็นไหมว่าจิตแสดงอนิจจังได้รวดเร็วในขณะที่ร่างกายแสดงอนิจจังได้ช้ามากอย่างเราจะดูว่าร่างกายเรามีความแก่เป็นธรรมดาอย่างนี้นะเรารู้สึกมันยังไม่แก่สักทีนะใช้เวลานานกว่ามันจะแก่กว่ามันจะเจ็บกว่ามันจะตายในขณะที่จิตเนี่ยเกิดดับเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลารวดเร็วมากงั้นอย่างเวลาเราเรียนเรื่องขันธ์ห้านะเราจะเห็นนะท่านสอนมาเป๊ะๆเลยนะท่านสอนเรื่องขันธ์ห้าไม่เที่ยงสอนเรื่องมันไม่เที่ยงเนี่ยพวกในขันธ์ห้านะมันจะมีรูปธรรมหนึ่งนะนามธรรมสี่คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่เป็นนามธรรมเพราะฉะนั้นพวกที่ถนัดที่จะเรียนนามธรรมมากกว่าเรียนรูปธรรมเนี่ยก็เรียนเรื่องขันธ์ห้าพวกถนัดเรียนรูปธรรมมากกว่านามธรรมก็จะเรียนเรื่องอายตนะหกนะแต่ละคนไม่เหมือนกันงั้นเวลาเราอ่านพระไตรปิฎกเราว่าทำไมธรรมะเยอะแยะเลยไม่รู้จะเริ่มยังไงเพราะเราไม่รู้จักว่าอันไหนควรแก่เราอันไหนไม่สมควรแก่เราอันไหนมีประโยชน์อันไหนไม่มีประโยชน์อันไหนนะสมควรแก่เราอันไหนไม่สมควรแก่เราธรรมะทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าสอนมีประโยชน์ทั้งสิ้นแต่ธรรมะตรงไหนที่เหมาะกับเรางั้นอย่างถ้าเราเป็นพวกคิดมากเป็นพวกทิฏฐิจริตเนี่ยธรรมะที่เหมาะกับเรานะคือการดูจิตดูใจตัวเองไปเราก็จะเห็นอะไรได้ง่ายเราจะเห็นความไม่เที่ยงได้ง่ายอย่างเราได้ยินเดินอยู่ได้ยินเสียงคนด่าใจเราก็โกรธนะพอหันหน้าไปเจอเพื่อนไม่ได้ด่าหรอกเป็นเพื่อนเรามันมาตะโกนเรียกเรานะแต่มันเรียกแบบหยาบคายเพราะคุ้นเคยกันอย่างนั้นพอหันไปเห็นว่าเป็นเพื่อนนะจิตที่มีความโกรธดับเลยนะกลายเป็นจิตดีใจเฉยเลยนะทั้งที่ยังจำไว้คำด่านั้นได้
ถ้าจิตไม่โกรธเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงนะกลับกรอกรวดเร็วมากเลยงั้นตัวจิตเนี่ยแสดงอนิจจังเก่งท่านถึงสอนนะให้ดูขันธ์ห้าในมุมของอนิจจังแล้วก็จิตเนี่ยแสดงความเป็นอนัตตาเก่งไม่มีใครบังคับจิตได้ไม่มีใครสั่งให้จิตมีสติได้ไม่มีใครสั่งให้จิตมีสมาธิได้ไม่มีใครสั่งจิตให้เกิดปัญญาได้อาศัยการปฏิบัติการเจริญสติปัฏฐานทำไปเรื่อยๆนะจิตมันก็ค่อยพัฒนาขึ้นมามันพัฒนาขึ้นมาได้เพราะเราทำเหตุที่ดีไม่ใช่เพราะเราสั่งได้งั้นอย่างจิตจะเกิดสติอัตโนมัติเนี่ยไม่ใช่เพราะเราสั่งได้แต่เป็นเพราะเราทำเหตุที่ดีคือเราทำสติปัฏฐานตามรู้กายเนืองๆตามรู้เวทนาเนืองๆตามรู้จิตเนืองๆอะไรเงี้ยรู้เนืองๆรู้บ่อยๆตรงที่รู้บ่อยๆนะต่อไปจิตมันจำสภาวะได้แม่นเรียกว่ามีถีระสัญญาถีระสัญญาจิตจำได้แม่นเมื่อจิตจำสภาวะได้แม่นพอสภาวะนั้นเกิดขึ้นสติจะเกิดอัตโนมัตินะเนี่ยมันมีหลักนะมีเหตุมันก็เกิดถ้าไม่มีเหตุมันก็ไม่เกิดถ้าจิตจำสภาวะไม่แม่นมันเกิดวิจิกิจฉาสงสัยแล้วนี่คืออะไรอะไรเงี้ยมันไม่เกิดสติหรอกนะเพราะงั้นจิตนะเป็นอนัตตาเราสั่งไม่ได้เราควบคุมไม่ได้ตามใจปรารถนาทำไม่ได้แต่จิตเป็นธรรมชาติที่ฝึกได้เรามาฝึกจิตด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญานี่นะอบรมสั่งสอนมันไปเรื่อยๆนะพามันปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาให้สม่ำเสมอสู้ตายนะครูบาอาจารย์ที่ได้ดีนะสู้ตายไปแล้วทั้งนั้นแหละพอทำไปเรื่อยๆนะต่อไปสติอัตโนมัติเกิดศีลอัตโนมัติก็เกิดสมาธิอัตโนมัติก็เกิดปัญญาอัตโนมัติก็เกิดคำว่าอัตโนมัติก็คือไม่เจือด้วยโลภะเจตนาโลภะเจตนานะมันเป็นปัจจัยนะเรียกอาหารปัจจัยให้เกิดการกระทำกรรมโลภะเจตนาเนี่ยเป็นมโนสัญญาเจตนาความจงใจหมายรู้นะความจงใจที่จะหมายรู้เป็นโลภะนะแล้วจิตดวงนั้นเป็นจิตอกุศลนะงั้นแค่เราอยากปฏิบัตินะจิตไม่ได้เป็นกุศลเต็มที่แล้วนะแล้วเราต้องฝึกเรื่อยๆฝึกไปอย่าอยากอย่าโลภมีหน้าที่ทำเหตุไม่ใช่มีหน้าที่หวังผลตราบใดที่หวังผลจะไม่ได้ผลเพราะทุกครั้งที่ผลเกิดเนี่ยไม่ได้เจตนานะมีเจตนาเมื่อไหร่จิตเกิดการกระทำกรรมขึ้นทุกทีเลยกระทั่งกรรมฐานก็คือการกระทำกรรมของจิตนะแต่เบื้องต้นต้องทำไปก่อนในขั้นที่จะแตกหักลงไปนั่นนะถึงจะทิ้งลงไปได้ไม่ได้ทำแต่สติศีลสมาธิปัญญามันอัตโนมัติเราไม่ได้ทำไม่มีเจตนางั้นถ้าตราบใดที่ยังมีเจตนาอยู่นะมรรคผลไม่เกิดหรอกแต่ถ้าเราไม่ลงมือทำไปก่อนจิตก็ไม่มีวันที่จะอัตโนมัติไม่มีศีลสมาธิปัญญาอัตโนมัติงั้นเบื้องต้นจงใจไว้ก่อนตั้งใจรักษาศีล5 ข้อตั้งใจไว้ก่อนทุกวันตั้งใจฝึกสมาธินั่งสมาธิเดินจงกรมตั้งใจไว้ก่อนนะแล้วก็ต่อไปก็ตั้งใจเจริญปัญญาเรียนรู้ความจริงของรูปธรรมของนามธรรมไปเรื่อยๆเจริญปัญญาไปช่วงหนึ่งจิตหมดแรงแล้วแต่จิตหมดแรงมันจะถูกนิวรณ์ครอบนะไม่มีคุณภาพกลับมาทำความสงบใหม่อย่าบ้าเลือดเจริญปัญญารวดเดียวนะไปไม่รอดหรอกนี่พูดมานะไม่ได้โมเมเลยนะหลวงพ่อทำสมาธิอยู่22 ปีนะไม่ใช่ว่าทำสมาธิไม่เป็นนะทำสมาธิอยู่22 ปีแล้วเอามาใช้เจริญปัญญาไม่ยอมทำสมาธิใช้ได้2 ปีสมาธิเสื่อมไม่พอแล้ว
วิปัสสนูปกิเลสก็เกิดขึ้นถึงบอกพวกเราว่าอย่าเพิ่งทิ้งสมาธินะต้องใช้ทุกวันแบ่งเวลาไว้เลยไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมต้องทำสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างนะไม่ต้องคิดว่าทำแล้วจะต้องดีเสมอไปสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างถือว่าเราปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าไม่ได้ปฏิบัติเพื่อเอาอะไรเข้าตัวเองสักอย่างเดียวให้ใจมันกล้าหาญอย่างนี้นะแล้วต่อไปเนี่ยพอเราทำสมาธิเราไม่ได้ทำด้วยความโลภอะจิตมันคุ้นเคยที่จะอยู่ในอารมณ์มันเดียวมันก็รวมปุ๊บลงไปใช้เวลาแค่กระพริบตาจิตก็รวมได้แล้วก็ฝึกให้ดีแล้วต่อไปปัญญาต้องฝึกนะอย่างบางทีจิตเรามีสมาธิมันนิ่งๆเฉยๆอย่างเงี้ยไม่ยอมเดินปัญญาอันเนี้ยให้คิดพิจารณาต้องคิดพิจารณาลงไปพิจารณาอะไรพิจารณาขันธ์ห้านั่นแหละจะเอากายหรือเวทนาหรือเอาจิตอะไรก็ได้นะให้พิจารณาซ้ำลงไปว่ามันเป็นไตรลักษณ์นะซ้ำลงไปเรื่อยๆแล้วต่อไปมันไม่ได้เจตนามันไม่ได้เจตนาที่จะเห็นไตรลักษณ์มันจะเห็นเองโดยที่ไม่ได้เจตนาเนี่ยตรงที่ไม่เจตนานะก็ไม่มีโลภะเจตนาจิตก็ไม่สร้างภพขึ้นมาถ้ามีเจตนาเมื่อไหร่ก็มีภพทันทีเลยอวิชชาปัจจยาสังขาราคำว่าสังขารตัวนี้คือตัวเจตนานะแล้วสังขารก็คือตัวภพสังขารก็คือตัวภพพอมีเจตนาก็เกิดกรรมภพการทำงานของจิตขึ้นมาทันทีที่เกิดกรรมภพจิตทำงานขึ้นมาจิตก็จะหยิบฉวยเอาจิตขึ้นมาหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจนะถ้าผ่านพระอนาคาไปแล้วนะมันก็จะหยิบฉวยจิตขึ้นมาไม่ได้หยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายทันทีที่มันหยิบฉวยเอาจิตขึ้นมานะชาติได้เกิดขึ้นแล้วชาติคือความได้มาซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจนะเพราะฉะนั้นมันเข้าไปหยิบฉวยจิตขึ้นมานะมันได้ชาติมาเรียบร้อยแล้วทันทีที่ชาติเกิดทุกข์ก็เกิดทันทีเลยนะเพราะอะไรก็ตัวจิตมันคือตัวทุกข์อ่ะถ้าลึ่งไปหยิบขึ้นมามันก็ทุกข์สิเนี่ยภาวนานะไม่จะเห็นทะลุปลุกโปร่งมากขึ้นนะต่อไปถึงจุดหนึ่งมันรู้แจ้งแทงตลอดนะจิตเป็นตัวทุกข์ไม่ใช่ตัวดีตัววิเศษเห็นจิตเป็นตัวทุกข์แจ่มแจ้งนะบางท่านเห็นทุกข์เพราะมันไม่เที่ยงบางท่านเห็นทุกข์เพราะมันถูกบีบคั้นนะพวกที่ทรงฌานเนี่ยจะเห็นจิตเป็นทุกข์เพราะมันถูกบีบคั้นพวกที่ท่านเดินปัญญามาเนี่ยท่านจะเห็นสุญญตาเห็นจิตว่างจิตไม่มีตัวตนเป็นอนัตตานี่เรียกว่าท่านเห็นจิตเป็นทุกข์นะบางท่านเห็นทุกข์ในมุมของอนิจจังบางท่านเห็นทุกข์ในมุมของทุกขังบางท่านเห็นทุกข์ในมุมของอนัตตาแล้วแต่จริตนิสัยของแต่ละคนไม่เหมือนกันครูบาอาจารย์องค์หนึ่งท่านเคยเล่าให้หลวงพ่อฟังตอนนั้นหลวงพ่อเพิ่งบวชได้พรรษาเดียวท่านเล่าให้ฟังว่าท่านภาวนาอยู่นะแล้วท่านก็ดูจิตใจตัวเองอยู่เนี่ยการปฏิบัติจุดสุดท้ายมันจะเข้ามาที่จิตนะท่านดูจิตอยู่นะแล้วท่านก็เห็นความไม่มีแก่นสารสาระของมันนะท่านก็บอกท่านก็รวบจิตมาเหมือนเอามือไปรวบต้นหญ้าเนี่ยก็ชากขึ้นมานะแล้วก็กว้างลงเหวไปเลยท่านบอกงี้คือท่านกว้างจิตของท่านทิ้งไปเลยสิ่งที่เกิดขึ้นนะคือธรรมธาตุหรือวิญญาณธาตุไม่ใช่จิตชนิดที่เป็นอุปาทานขันธ์อีกต่อไปแล้วไม่ได้เป็นที่ตั้งของความยึดมั่นขันธ์ที่พวกเรามีนั้นเป็นอุปาทานขันธ์เพราะเรายังยึดอยู่เนี่ยขันธ์ในโลกุตตระไม่ใช่อุปาทานขันธ์เนี่ยพอท่านบอกท่านกว้างทิ้งไปกว้างจิตทิ้งนะแล้วท่านบอกเราก็มีความสุขนะจิตเนี่ยมีความสุขอยู่ปีกว่า
แล้วจิตมันก็เข้าสู่สภาวะที่เป็นธรรมดามันชินนะมันไม่ตื่นเต้นหวือหวามีความสุขมากมายมันเป็นอุเบกขาบอกเราก็เป็นของเราอย่างนี้แหละท่านว่าอย่างนี้นะองค์นี้ท่านก็สิ้นไปแล้วล่ะหลวงพ่อบวชได้พรรษาเดียวนะท่านก็มรณภาพไปหลวงปู่สุวัตโจเนี่ยไปเรียนกับครูบาอาจารย์นะสุดท้ายทุกองค์ท่านจะลงมาที่จิตหลวงพ่อพุธท่านเคยสอนหลวงพ่อตอนนั้นยังไม่บวชนะแต่ท่านใกล้จะมรณภาพแล้วท่านบอกจิตผู้รู้เหมือนฟองไข่เมื่อลูกไก่เติบโตเต็มที่มันจะเจาะทำลายเปลือกออกมาเองเนี่ยท่านสอนอย่างนี้เมื่อไรศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์นะมรรคผลมันจะเกิดเองจิตจะปล่อยวางจิตได้เองเนี่ยทุกองค์สอนลงมานะภาษาไม่เหมือนกันแง่มุมแตกต่างกันแต่ลงมาที่จุดเดียวกันคือที่จิตหลวงปู่ดูลสอนเรื่องอริยสัจแห่งจิตงั้นอย่างเราจะเจริญอริยสัจแห่งจิตนะตรงนี้เราสังเกตไปจิตเกิดตัณหาเมื่อไหร่จิตก็ทุกข์เมื่อนั้นแหละมีความอยากเมื่อไหร่มีความยึดเมื่อไหร่ก็มีความทุกข์เมื่อนั้นแหละเรียนมันเข้าไปตรงนี้แหละซ้ำแล้วซ้ำอีกเข้าไปนะไม่ต้องคิดหรอกว่าทำไงจิตจะดีจิตจะสุขจิตจะสงบรู้เข้าไปเลยอยากเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้นนะสุดท้ายมันก็รู้แจ้งแทงตลอดนะไอ้จิตที่เป็นโลกิยะจิตที่เป็นขันธ์กองทุกข์เนี่ยถูกสลัดทิ้งไปจิตถัดจากนั้นนะจะเป็นสภาวะที่ว่างหลวงปู่ดูลท่านบอกว่างสว่างบริสุทธิ์หยุดความปรุงแต่งหยุดการแสวงหาหยุดกิริยาของจิตไม่มีอะไรเลยไม่เหลืออะไรสักอย่างนี่ท่านสอนอย่างนี้นะหลวงพ่อก็จำที่ครูบาอาจารย์สอนนะบอกแล้วเราโง่เราก็ทนทำมาเรื่อยๆแต่เกียกตะกายทำไปแบบโง่ๆนะไม่ได้รู้อะไรมากมายหรอกรู้อย่างเดียวว่าถึงเรียนพระไตรปิฎกให้จบนะแต่ถ้ายังไม่เรียนเขาให้ถึงรูปนามกายใจของตัวเองก็ยังใช้อะไรไม่ได้จริงหรอกก็ยังเป็นใบลานเปล่าอยู่แต่ถ้าไม่เรียนเลยก็ไม่ดีนะพระไตรปิฎกสูญเสียไปนะเราเหมือนไม่มีเข็มทิศไม่มีแผนที่อีกต่อไปละงั้นยังไงก็ต้องรักษาพระไตรปิฎกไว้จะเรียนพระไตรปิฎกก็ต้องไปเรียนบาลีเรียนบาลีจบแล้วมาเรียนพระไตรปิฎกเรียนพระไตรปิฎกเสร็จแล้วต้องมาเรียนรูปนามตัวเองให้ได้ก็แล้วกันไม่งั้นก็จะเป็นโปธิละเป็นโปธิละใบลานเปล่าสู้กิเลสไม่ได้หรอกท่องชื่อกิเลสได้หมดเลยนะแต่ไม่เห็นนะมองไม่เห็นสภาวะวันนี้หลวงพ่อเทศสั้นๆนะแต่สั้นๆแต่รับรองว่าเป็นครีมเลยนะถ้าฟังรู้เรื่องก็เป็นบุญของเราแหละฟังไม่รู้เรื่องก็ฟังไปก่อนเดี๋ยววันหนึ่งค่อยเข้าใจเหมือนที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนหลวงพ่อท่านสอนไว้ก่อนเรายังทำไม่เป็นนะเรามันโง่นะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกท่านบอกจิตผู้รู้เหมือนฟองไข่เหมือนฟองไข่จบไม่คิดมากแล้วหรือบางทีสงสัยการปฏิบัตินะเข้าไปกราบหลวงปู่สิมหลวงปู่สิมพูดง่ายๆผู้รู้จะสงสัยอะไรปฏิบัติไปเถอะแล้วจะได้ของดีในพรรษาเนี้ยพูดแค่นี้หลวงพ่อเลิกสงสัยเลยนะทำโง่ๆของเราต่อไปนี่แหละนะลองผิดลองถูกอะไรช่างมันนะจะดีหรือไม่ดีจะถูกหรือไม่ถูกช่างมันอ่ะมีสติลูกเดียวแหละมีสติรู้กายมีสติรู้ใจลูกเดียวแหละเนี่ยภาวนามาแบบนี้นะไม่ได้ไปเล่าเรียนอะไรมากมายหรอกเรียนแค่บทสวดมนต์เท่านั้นเองแล้วไปอ่านพระไตรปิฎกแต่เดิมก็คิดว่าอ่านพระไตรปิฎกถ้าจะดีแล้วรู้เรื่องตอนนี้ได้ความรู้ใหม่นะพระไตรปิฎกไม่สมบูรณ์ซะอีกแล้วต้องให้ไปเรียนบาลีตอนนี้ไม่ไหวแล้วแก่เกินเราเรียนได้นิดเดียวนะเรียนได้แค่เรื่องจิตของเราเท่านั้นนะก่อนเจอหลวงปู่ดูลนะตอนนั้นภาวนาแล้วได้สมาธิแล้วมันเดินปัญญาไม่เป็นนะหลวงพ่อก็อธิษฐานเอาข
ขอให้ได้เจอครูบาอาจารย์นะที่เราลงใจด้วยได้ ตั้งใจไว้อธิษฐานไว้นะแล้วก็ทำสมาธิไปแล้วจิตรวมลงไปก็เห็นพระผู้เฒ่าหนึ่งผอมๆตัวเล็กนิดเดียวแต่เดินตัวตรงนะสง่าราศีเดินเข้ามาหายื่นผลไม้มาให้ลูกหนึ่งลูกอะไรก็ไม่รู้ส่งมาให้แล้วบอกผลไม้นี้จะเปรี้ยวจะหวานนะเกิดจากเนื้อในของมันผู้ปฏิบัติจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่จิตของตนท่านสอนอย่างนี้ผ่านมาไม่กี่เดือนนะมีโอกาสไปเจอหลวงปู่อ๋อองค์นี้เองจิตมันลงให้ยอมก็เลยบูชาครูบาอาจารย์คำว่าบูชาไม่ได้แปลว่าจุดธูปจุดเทียนใส่นะภาษาไทยมันเพี้ยนบูชาเนี่ยอย่างอาเสวนาจะพาลานังไม่คบคนพาลปันทิตานันจะเสวนาพบบัณฑิตบูชาจะปูชนียนังบูชาผู้ที่ควรบูชาบูชาก็คือยกย่องสรรเสริญคนดีมีศีลมีธรรมนั่นแหละเรียกว่าบูชานะจุดธูปจุดเทียนมาบูชาเนี่ยถือว่ารมควันนะไม่ได้เรื่องหรอกงั้นเดี๋ยวเราจะบูชาหลวงปู่สุจินต์กันบูชาท่านไม่ใช่เอาน้ำไปรดให้ท่านหนาวเล่นนะรดน้ำมันเป็นแค่เป็นเปลือกอะเป็นรูปแบบจิตเรายังไม่เข้มแข็งถึงขนาดที่จะสื่อสารกับท่านตรงๆนะเราก็อาศัยรูปแบบพิธีกรรมอย่างเงี้ยหล่อเลี้ยงจิตใจเราอย่างพระนะท่านก็ไหว้กันท่านขอขมากันไม่ได้มีอะไรพิสดารนะเดี๋ยวหลวงพ่อก็ต้องพาพระขอขมามีการบอกว่าถ้าเรามีอะไรไม่ดีนะเราขอขมาอะไรเงี้ยพระผู้ใหญ่ก็บอกไม่ว่ากันแต่ถ้าเราทำอะไรไม่ถูกต้องก็ขอขมาด้วยกันนะขอซึ่งกันและกันนะน่ารักประเพณีของพระพุทธเจ้าน่ารักของพวกเราเป็นฆราวาสญาติโยมมีศีลเราอ่อนหน่อยก็มีรูปแบบต่างๆขึ้นมาไม่มีรูปแบบเลยใจเราว้าเหวรู้สึกไม่ได้ทำอะไรเลยกลุ้มใจต่อไปส่งน้ำนะเข้ามาเป็นคู่เลยนะอย่าไม่ต้องเรียงเดี่ยวเสียเวลาเข้ามาทีเดียวสองแถวเลยข้างในนี้เสร็จแล้วก็ส่งแล้วก็ออกไปพวกข้างนอกอยากเข้ามาส่งน้ำท่านก็เข้ามานะมีข่าวดีที่บอกปีนี้ท่านไม่มีของมาแจกงั้นมันจะโลภนะ